ข้าพระเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิโคทารามใกล้พระนครกบิลลพัทแควนสักกะครั้งนั้นพระเจ้ามหานามสักยาราชเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับทรงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครันแลงได้ทรงกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระนครกรบิลพัทนีเป็นพระนครมั่งคัง่งเจริญรุ่งเรืองมีผู้คนมากแออัดไปด้วยมนุษย์มีถนนคับแคบหม่อมฉันนั่งใกล้พระผู้มีพระภาค หรือนั่งใกล้ภิกษุทั้งหลายผู้เป็นที่จเจริญใจแล้วเมื่อเข้าไปยังพระนครกรบินละพัดในเวลาเย็นย่อมไม่ไปพร้อมกับชางมารถเกวียนและแม้กับบุุษสมัยนั้นหม่อมฉันลืมสติที่ปรารบถึงพระผู้มีพระภาคพระธรรม พระสงฆ์หม่อมฉันมีความดำริว่าถ้าในเวลานี้เรากระทํากาละลงไปคติของเราจะเป็นอย่างไรพระผู้มีพระภาคตรัสว่าขอถวายพระพรมหาบาพิตอยากก่ยอยากลัวเลยอย่ากลัวเลยการสวรรคต อันไม่เลวทามจากมีแก่มหาบาพิษกาละกิริยาอันไม่เลวทามจากมีแก่มหาบาพิษดูก่อนมหาบาพิษอริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานน้อมไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพานทำสี่ประการเป็นชะไหนอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่วันไหวในพระพุทธเจ้าว่าแม้เพราะเหตนุนี้พระผู้มีพระภาคพ,พระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ,สะเสด็จไปดีแล้วส่งรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นาศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรมประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวันไหวในพระธรรมว่าพระธรรมอันพระผู้เมียพระภาคตรัสดีแล้วอันผู้ได้บรรลุจะพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาอันวินอยูชนพึงรู้เฉพาะตนประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวันไหวในพระสงฆ์ว่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคปฏิบัติดีแล้วปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมปฏิบัติสมควรคือคู่แห่งบุรุษเสบบุรุษบุคคลแปดนี่พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคผู้ควรของคำนับ ควรของต้อนรับควรของทำบุญควรทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าใร่แล้วไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พรอยเป็นไทยวินยูชนสรรเสริญ อัญตหาและทิฏฐิไม่ลูกคลำแล้วเป็นไปเพื่อสมาธิดูก่อนมหาปิษเปรียบเหมือนต้นไม้ที่น้อม,นอมโน้มโอนไปทางทิศปราจีนเมื่อรากขาดแล้วจะพึงล้มไปทางไหนก็พึงล้มไปทางที่ต้นไม้น,มน้อมโน้มโอนไปพระเจ้าข้า ฉันใดอริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้ก็ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานน้อมโอนไปสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกันแล